วัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับไปครั้งกับคลิกหลังวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมและยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ตรงปกหรือจบตาโอลิมปิกสกินแคร์ประจำปี 2024 นะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราประชันสกินแคร์กันในหมวดของรอยสิวแล้วก็จุดด่างดำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยเรามาต่อกันที่หมวดสิวกันบ้างนะครับอิงได้ออกไปซื้อสกินแคร์ดรักสโตร์หมวดสิวยอดฮิตทั้งหมดของปีนี้มาแล้วเดี๋ยวจะมาพรีชีพพลิกหลังกล่องเปรียบเทียบกันแบบไม่สนเลยนะครับว่าใครจ้างไม่จ้างคิดยังไงพูดอย่างนั้นไม่มีตัวไหนได้รับสปอนเซอร์มาเลยนะครับเพื่อนๆเชียร์ตัวไหนกันคอมเมนต์ได้ด้านล่างก่อนเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe share แล้วก็กดสนับสนุน donation ก็ได้เช่นกันนะครับเป็นวิธีการสนับสนุน organic content หรือว่า content ไม่ได้รับสปอนเซอร์ของช่องนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูเลยดีกว่าแมตช์แรกของเรานะครับเป็นแบรนด์น้อง entry level ของเครือ L'Oreal นะครับจากอเมริกาเนี่ยเรามี CeraVe Blemish Control Gel ราคา660 บาทสำหรับ40 ml และจากฝรั่งเศส Garnier Bright Complete Anti Acne Booster Serum ราคา499 บาทสำหรับ30 ml เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับคนเรียบง่ายสมถะซื่อๆนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดในชีวิตของคุณคือใครให้ลองนึกภาพว่าถ้าคนคนนั้นเป็นสกินแคร์สักตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นคนนี้นะครับแน่นอนว่าเมื่อ CeraVe ออกเป็นเซรั่มรักษาสิวมาเนี่ยส่วนผสมรักษาสิวก็จะต้องเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้ส่วนผสมแบบคลาสสิกสุดๆนะครับเป็นตัวตำรับดั้งเดิมงานวิจัยสนับสนุนเยอะๆประวัติการใช้ยาวนานอย่างเช่นกรด BHA ตัว salicylic acid นะครับใส่มาคู่กับกรด AHA ตัว glycolic แล้วก็ lactic acid นะครับส่วนผสมพวกนี้เนี่ยเมื่อรวมกันก็จะสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดอาการอุดตันได้แน่นอนว่าเป็น CeraVe เนี่ยก็ต้องมี niacinamide ช่วยลดความมันนะครับแล้วก็มีกลุ่ม ceramide complex ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวสูตรก็คือคลาสสิกมากเลยนะครับให้นึกภาพแบบเสื้อยืดขาวของ Uniqlo ใครๆก็ใส่ได้นะครับแมทช์ง่ายราคาน่ารักแค่นั้นพอจบมันเหมือนสูตรที่อิงจะถาม ChatGPT ว่าให้ช่วยคิดสูตรสกินแคร์รักษาสิวให้หน่อย ChatGPT ก็คงจะให้สูตรประมาณนี้มานะครับแล้วฝั่ง Garnier ล่ะจริงๆเนี่ยส่วนผสมก็คล้ายกันเหมือนกันนะตัวผลัดเซลล์เนี่ยเขาจะใช้กรด BHA ตัว salicylic acid เหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะใส่มาให้พอๆกันมีกรด AHA ตัว lactic acid ในเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมเสริมเข้ามานะครับชื่อว่าตัว HEPs ส่วนผสมตัวนี้เนี่ยปกติเราจะใส่มาเพื่อปรับค่า pH ของผลิตภัณฑ์นะครับแต่เขาก็อาจจะมีฤทธิ์เสริมในการช่วยผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนกันกลไกการทำงานของตัวนี้เนี่ยจะคล้ายกับกรด AHA นะครับแต่ว่าจะมีงานวิจัยสนับสนุนน้อยกว่าทั้ง2ตัวก็ส่วนผสมเรียบง่ายมากนะครับแต่ว่าอย่างที่อิงพูดเสมอนะครับบางทีเนี่ยสกินแคร์ที่น่าเบื่อที่สุดอาจจะเป็นสกินแคร์ที่ดีที่สุดก็ได้โดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังรักษาสิวอยู่เนี่ยการยิ่งใช้ส่วนผสมเยอะก็อาจจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการระคายเคืองนะครับถ้าพูดถึงการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยอิงว่าเสมอกันนะครับแต่ว่า CeraVe เนี่ยเขาจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขามี ceramide complex ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวซึ่งวิจัยชี้ว่าคนที่มีปัญหาสิวเนี่ยจะเป็นคนที่มี ceramide น้อยคนที่เกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงก็เลยมักจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดสิวแบบอ้อมๆที่หลายๆคนเนี่ยจะมองข้ามนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของส่วนผสมเนี่ยขอให้ CeraVe ชนะไปด้วยคะแนน1-0นะครับในด้านผิวแพ้ง่ายเนี่ยแน่นอนว่า Garnier เขาก็ใส่น้ำหอมมาแบบจุกๆเช่นเคยสำหรับใครที่ไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคนที่มีปัญหาสิวเนี่ยอย่างที่บอกเลยก็มักจะมีเกราะป้องกันผิวที่ไม่แข็งแรงทำให้ไวต่อการแพ้แล้วก็การระคายเคืองมากกว่าปกติอิงเลยคิดว่าการใส่น้ำหอมมาเป็นการเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับก็ขอให้ CeraVe ชนะด้วยคะแนน2-0นะครับในด้านความคุ้มค่านะครับจริงๆทั้ง2ตัวก็ราคาใกล้เคียงกัน CeraVe ราคา660 บาทสำหรับ40 ml นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ได้แพงแต่ในมุมมองผู้ผลิตนะอิงว่ามันแพงสำหรับส่วนผสมที่ได้อย่างที่อังกฤษเนี่ยตัวนี้ขายอยู่ที่10 ปอนด์หรือว่า400 กว่าบาทเท่านั้นเองซึ่งค่าครองชีพของเขาเนี่ยสูงกว่าเรามากไม่ใช่แค่ตัวนี้นะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอิงรู้สึกว่า CeraVe ตัวใหม่ๆเนี่ยราคาค่อนข้างสูงขอร้องให้ CeraVe Thailand เนี่ยอย่าลืมแบรนด์ positioning ของตัวเองอย่าตกกับดักเดียวกับ Cetaphil La Roche-Posay หรือว่า Eucerin ที่พอเข้าไทยปุ๊บเนี่ยอัพราคาสูงมากสูงเกินคำว่า drugstore ไปแล้วนะครับเหตุผลที่คนรัก CeraVe เนี่ยเพราะว่ามันเป็น affordable drugstore skincare มันคือเสื้อยืดสีขาว Uniqlo ของวงการคนที่มีปัญหาผิวส่วนผสมอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับแต่ว่าเห็นผลในงบจำกัดอย่าทอดทิ้งกลุ่มลูกค้าหลักของคุณแต่ใดก็ตามขอให้เสมอกันในแง่ของความคุ้มค่านะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ CeraVe นะครับได้เข้ารอบต่อไปด้วยคะแนน3-1แมตช์ต่อไปนะครับเป็นคู่ปรับ Pepsi Coke ของวงการ drugstore skincare เลยทีมฝรั่งเศสเนี่ยเรามี La Roche-Posay Effaclar Duo Plus M ราคา 1,090 บาทสำหรับ40 ml และจากทีมเยอรมันนะครับเรามี Eucerin Pro Acne Solution SOS Serum ราคา990 บาทสำหรับ40 ml 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเองรู้สึกว่า La Roche-Posay เขาออกส่วนผสมใหม่ๆจึ้งๆมาเยอะมาก Eucerin เนี่ยเริ่มจะไล่ตามไม่ทันเริ่มหอบนะครับอาจจะต้องหาทีมโค้ชใหม่หรือเปล่าอย่างตัว La Roche-Posay Duo Plus M ปีนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมตัวใหม่มานะครับเป็นสารสกัดจากทับทิมซึ่งทางแบรนด์เนี่ยตั้งชื่อสวยหรูสุดๆเลยนะครับชื่อว่า Philobioma หรือฝรั่งเศสเรียกว่า Philobioma
Bioma เป็นแบรนด์ที่ติดแกลมสุดๆทางแบรนด์วิจัยมาบอกว่าช่วยลดจำนวนของตัวแบคทีเรีย C. acnes ที่ก่อให้เกิดสิวได้แต่ไม่ใช่ C. acnes ทั่วไปนะครับเป็น Phyllotypes 1A1 เป็นตัวที่ดื้อนะครับเป็นดีว่ามากๆแล้วก็ยากต่อการจัดการด้วยส่วนผสมรักษาสิวทั่วไปอันนี้ก็คือที่ทางแบรนด์เขาเคลมมานะครับเป็นวิจัยจากบริษัทของเขาเองนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีกรดตัว salicylic acid นะครับแล้วก็มีกรด LHA หรือว่า caprylyl salicylic acid ด้วยผลัดเซลล์แบบจุกๆเลยนะครับเซลล์ปลิวไปเกิดใหม่แบบยังไม่ทันได้ไว้อะไรเลยแปลว่าก็จะดันสิวแรงนะครับเวลาทานเนี่ยจะแสบยิบประมาณนึงเลยแล้วก็มีไนซินามายด์กับซิงค์ PCA ที่ช่วยลดความมันนะครับอีกหนึ่งสาเหตุของการเกิดสิวโดยรวมเนี่ยส่วนผสมครบมากนะครับในฝั่งของยูซารินเนี่ยถ้าเกิดดูเผินๆนะครับอาจจะคิดว่าสู้ของ La Roche-Posay ไม่ได้แล้วแหละแต่จริงหรือเปล่ามาดูกันเขาใช้ส่วนผสมของ Decandial นะครับที่มีงานวิจัยชี้เหมือนกันว่าสามารถช่วยลดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวตัว C. acnes ได้และความพิเศษก็คือสามารถช่วยลดการก่อติดกันของ C. acnes นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า acne biofilm ได้ด้วยซึ่ง acne biofilm พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ทำให้สิวเนี่ยยากต่อการรักษาแล้วก็ยากต่อการตอบสนองกับยาอย่างเช่นยาปฏิชีวนะเช่นกันทางแบรนด์เขาก็เลยเคลมว่าตัว Decandial ตัวนี้เนี่ยมันสามารถไปทำลายแล้วก็ยับยั้งการก่อพวกฟิล์มพวกนี้ได้แล้วตัวนี้เขาก็มีกรดเยอะเหมือนกันนะครับมี salicylic acid เหมือนกับใน La Roche-Posay แต่เขาไม่ได้ใช้ LHA นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ La Roche-Posay เขาคิดค้นขึ้นมาไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาทดแทนด้วยกรด AHA ตัว lactic acid นะครับแล้วก็ PHA ตัว gluconolactone อิงว่าผลัดเซลล์ทั่วถึงนะครับแล้วก็แรงพอๆกับตัว La Roche-Posay นั่นแหละแต่เขาไม่หยุดเท่านั้นนะครับเขามีสารสกัดจาก Lycochalcone A หรือว่ารากชะเอมเทศที่ทางยูซารินเนี่ยเขาวิจัยมาเยอะมากว่าลดอาการอักเสบของสิวได้แล้วก็มี carnitine ช่วยลดความมันของผิวได้กับ panthenol ช่วยปลอบประโลมผิวเช่นกันโดยรวมสูสีกันมากนะครับทั้ง2ตัวจัดการ4ปัจจัยของการเกิดสิวได้ทั้งคู่เทคโนโลยีก็คล้ายกันมากๆเหตุผลเดียวเลยที่คิดว่า La Roche-Posay ดูเหมือนจะเฉิดฉายกว่ายูซารินในปีนี้เนี่ยก็คือนางติดแกลมในแง่ส่วนผสมเนี่ยอิงให้เสมอกันเลยแต่ La Roche-Posay อะแค่ตั้งชื่อทับทิมธรรมดาเรียกว่า Phyllobioma ติดแกลมเกินคุณนะนี่จะไปซูเปอร์ซื้อทับทิมมาปั่นนะครับต้องบอกพนักงานว่าขอ Phyllobioma นะครับ1ลูกเลือกลูกสวยๆให้ได้เลยนะครับอะไรนะครับPhyllobioma ในขณะที่ยูซารินส่วนผสมคุณสมบัติเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตั้งชื่อว่า Decandial งานกลุ่มนี้ไม่มีกระเทยช่วยคิดใช่ไหมบอกมาใดๆก็ตามในแง่ของส่วนผสมเนี่ยขอให้เสมอกัน1-1แล้วกันนะครับในแง่ของความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ยจริงๆยูซารินเขาไม่มีน้ำหอมเลยนะครับปีนี้ดีมากๆเลยนะครับอิงว่าเขาฟังฟีดแบ็กผู้บริโภคสุดๆในฝั่งของ La Roche-Posay เนี่ยใน ingredient list เขาเขียนว่ามี perfume นะครับแต่คือมันเบามากๆเลยส่วนตัวอิงไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะครับน่าจะใส่มาน้อยมากแล้วก็เป็นแค่ masking fragrance หรือว่าตัวช่วยกลบกลิ่นส่วนผสมเฉยๆนะครับส่วนตัวไม่ได้คิดว่ามีความเสี่ยงสูงในแง่นี้นะครับก็ขอให้เสมอกัน2-2ความคุ้มค่าก็พอๆกันอีกแพงทั้งคู่แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นแบรนด์ positioning ของทั้ง2แบรนด์นี้นั่นแหละขอให้เสมอกัน3-3เพราะฉะนั้นต้องมาดู death match round กันนะครับเนื้อสัมผัสของ La Roche-Posay เนี่ยเป็นเจลที่อิงว่ามันนุ่มผิวมากๆของ Eucerin จะเหลวหน่อยนะครับแต่ว่าก็ซึมเร็วชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มพอๆกันเลยตอนที่เดฟสูตรอยู่เนี่ยอยากจะรู้ว่ามีการแย่งชิง RD กันเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ใดๆก็ไม่รู้สิขอให้ La Roche ชนะละกันเพราะว่าชอบความติดแกลมของเขานะครับให้ La Roche เข้ารอบรองชิงชนะเลิศด้วยคะแนน4-3นะครับแมตช์ต่อไปจากเกาหลีนะครับเรามี Zeroid Pimproof Anti Blemish and Pore Clarifying Serum ราคา899 บาทสำหรับ40 ml และจากฝรั่งเศส Bioderma CBM Serum ราคา 1,480 บาทสำหรับ30 ml Zeroid กับ Bioderma เนี่ยช่วงนี้กำลังเป็นแบรนด์โปรดของอิงเลยผลิตภัณฑ์ตระกูล Moisturizer Serum ปลอบประโลมผิวของทั้ง2แบรนด์นี้ทำออกมาได้ดีมากแต่มาดูกันว่าในหมวดสิวเนี่ยทั้ง2แบรนด์เนี่ยจะเป็นยังไง Zeroid ตัวนี้ส่วนผสมดีๆเยอะมากก่อนอื่นเลยเขาใช้กรด LHA ตัว Caprylyl Salicylic Acid เหมือนกับใน La Roche-Posay เลยเป็นตัวที่ลดการอุดตันได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีความอ่อนโยนไม่ได้ดันสิวแรงไม่ได้ตกใจเหมือนกับกรด BHA ตัว Salicylic Acid นะครับมี Acetaldehyde 3 aminohexanoate นะครับตัวนี้มาจากบริษัท Lipotech เป็นตัวต้านแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวเหมือนกันนะครับตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยมี niacinamide 4% ช่วยลดความมันได้เขาเข้าใจว่าการรักษาสิวเนี่ยมันไม่ใช่แค่การผลัดเซลล์ผิวการฆ่าเชื้ออย่างเดียวแต่มันต้องเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ปลอบประโลมผิวด้วยซึ่งตรงนี้แบรนด์ Zeroid เขาเด่นมาตลอดเลยนะครับเพราะว่าเขามี MLE Technology นะครับเป็นเอกสิทธิ์เสริมเกราะป้องกันผิวของแบรนด์นี้ที่โด่งดังแล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆส่วนผสมนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยเซรามายด์คอเลสเตอรอลแล้วก็ fatty acid เสริมเกราะป้องกันผิวนะครับคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับตัว CeraVe เลยเขามีสารสกัดจากใบบัวบกแคโมไมล์นะครับ azulene allantoin ช่วยปลอบประโลมผิวมี acetaldehyde peptide 1 cetyl ester นะครับตัวนี้สามารถ
ช่วยลดอาการแสบของผิวได้แล้วก็ยังมีบีเทนกับไฮลูรอนิกแอซิดหลายขนาดโมเลกุลช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกคือส่วนผสมเนี่ยครบเครื่องมากๆนะครับในฝั่ง Bioderma เนี่ยบอกเลยว่าเรียบง่ายนะครับมีกรด BHA ตัว Salicylic Acid ในปริมาณต่ำนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 ถึง 0.5% แล้วก็มี Acetylglucosamine ช่วยผลัดเซลล์ผิวเพิ่มนะครับแต่ตัวนี้ผลัดแบบเบามากๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นแค่ตัวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วนะครับมีกลีเซอรินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับซึ่งตัวนี้อิงชอบมากเพราะมันชุ่มชื้นสุดๆแล้วก็มี Hyaluronic Acid ขนาดโมเลกุลเล็กกับตัว Mannitol ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเช่นกันคือโดยรวมนะ2ตัวนี้มันจะเป็นการรักษาสิวแบบอีก approach หนึ่งนะครับไม่ใช่การผลัดเซลล์หรือว่าดันสิวแดงๆแต่ว่าเน้นช่วยปลอบประโลมผิวมากกว่าแต่แน่นอน Zeroid เนี่ยเขาก็จัดการกับกลไกการเกิดสิวได้ครบมากกว่าก็ขอให้ชนะไปด้วยคะแนน1-0นะครับสำหรับผิวแพ้ง่ายอิงว่าทั้ง2ตัวส่วนผสมเรียบง่ายมากๆแต่ Zeroid เขาจะไม่มีน้ำหอมแล้วก็มีตัวช่วยปลอบประโลมผิวเยอะกว่านะครับ Bioderma เนี่ยมีน้ำหอมซึ่งน่าเสียดายมากๆเพราะว่าในไลน์อื่นเขาเนี่ยไม่มีก็เลยขอให้ Zeroid ชนะไปในแง่นี้เช่นกันในแง่ของความคุ้มค่าเนี่ยบอกเลยว่า Zeroid ตัวนี้ก็คุ้มมากแบรนด์เกาหลีเขาไม่เคยพลาดเรื่องนี้จริงๆส่วนผสมที่ได้มาคือคุ้มจนเกรงใจอ่ะส่วนฝั่ง Bioderma อิงว่าแพงมากนะครับถ้าซื้อที่ฝรั่งเศสอาจจะพอ justify ได้แต่ว่าในไทยเนี่ยอัพราคาไปเยอะมากก็ขอให้ Zeroid ชนะขาดลอยนะครับด้วยคะแนน3-0คู่สุดท้ายนะครับเรามาดูแบรนด์ไทย2แบรนด์ราคาน่ารักกันบ้าง BK Acne Serum Brightening Anti Pollution ราคา389 บาทสำหรับ35 ml แล้วก็ Cute Press Acne Clear 2% BHA ราคา299 บาทสำหรับ30 ml ทั้ง2ตัวก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก BK ก่อนละกันตัวนี้เขาใช้กรด BHA ตัว Salicylic Acid เปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับน่าจะประมาณ 0.1 ถึง 0.5% แล้วก็มีกรด AHA 2 ตัวที่ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือ Malic Acid แล้วก็ Tartaric Acid นะครับเป็นกรด2ตัวที่เราพบได้ในองุ่นถ้าสังเคราะห์ขึ้นมาใส่ในสกินแคร์แบบนี้เนี่ยก็สามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดีนะครับทำให้ผิวมีความเรียบเนียนมากขึ้นแต่ว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้สูงเท่ากับกรด AHA อย่างเช่น Glycolic Acid หรือว่า Lactic Acid ที่เราคุ้นเคยนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มี Niacinamide แล้วก็ Zinc Sulfate นะครับสามารถช่วยลดความมันที่ก่อให้เกิดสิวได้มี Malic Acid ที่เป็นส่วนประกอบของใบบัวบกนะครับสามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการอักเสบได้ดีและแน่นอนมีสารสกัดจากทับทิมนะครับ BK Acne ทับทิมเดียวมาในฝั่งของ Cute Press เนี่ยส่วนผสมก็คล้ายกันนะครับแต่ Salicylic Acid เนี่ยเขาเลือกใส่มาให้เต็ม Max Dose ที่ อย.อนุญาตเลยนะครับนั่นก็คือ 2% แรงเลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราทิ้งไว้บนหน้าเท่ากับตัว Paula's Choice BHA 2% ตัวนั้นเลยแล้วก็มี Zinc Sulfate ช่วยลดความมันเหมือนกับในตัว BK เลยนะครับแต่คืออิงว่าสูตร Cute Press อันเนี้ยมันเหมือนกับโทนเนอร์ที่เราใช้มาเมื่อประมาณ10 ปีก่อนที่ฮิตตอนอิงเป็นวัยรุ่นคือเป็นสูตรที่มีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กเยอะมากแล้วก็ใช้ Salicylic Acid รูปแบบเพียวๆเลยนะครับไม่ได้เป็นรูปแบบ encapsulate อะไรถามว่าเห็นผลเร็วไหมน่าจะเร็วนะครับสิวน่าจะแห้งน่าจะยุบเร็วแต่บางคนใช้เนี่ยก็อาจจะแสบอาจจะระคายเคืองมากๆซึ่งส่วนตัวเนี่ยอิงมองว่ามันมีการรักษาสิวที่ไม่ได้ทำลายล้างไม่ได้ใช้กลยุทธ์ผลาญพบแบบนี้ในขณะเดียวกันอิงว่าตัว BK Acne ก็อีกขั้วหนึ่งเลยนะครับมันอาจจะเบาเกินไปหรือเปล่าอาจจะต้องใช้คู่กับยารักษาสิวหรือว่าสกินแคร์รักษาสิวตัวอื่นๆเพื่อที่จะได้เห็นผลแบบชัดเจนด้วยนะครับแต่ใดๆก็ตามขอไปกับ approach ที่อ่อนโยนไว้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ขอให้ BK Acne ชนะด้วยคะแนน1-0ในแง่ของความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ยอิงว่าตัว BK Acne เนี่ยส่วนผสมอาจจะดูเยอะกว่านะครับแต่ว่าจากการทดลองใช้ดูเนี่ยอิงว่ามันก็มีความอ่อนโยนมากกว่าสามารถใช้ได้ง่ายกว่าตัว BK Acne นะครับก็ขอให้ชนะไปด้วยคะแนน2-0ส่วนความคุ้มค่าเนี่ยอิงว่าราคาดีทั้งคู่เลยนะครับน่ารักมากๆเลยก็ขอให้เสมอกันนะครับแปลว่า BK Acne เนี่ยได้เข้ารอบรองชิงชนะเลิศด้วยคะแนน3-1นะครับเอาละครับมาต่อกันที่รอบรองชิงชนะเลิศกันเลยแมตช์แรกของเราอเมริกา vs ฝรั่งเศสนะครับกับ CeraVe Blemish Control Gel และ La Roche-Posay Epiclair Duo Plus M เป็นศึกของตัวแทนความเรียบง่ายและตัวแทนนวัตกรรมใหม่ๆนะครับอิงว่าไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดถ้าใครอยากใช้อะไรที่วิจัยสนับสนุนเยอะๆนะครับมีประวัติการใช้ยาวนานแบบพวกกรด Salicylic Acid Glycolic Acid Lactic Acid เนี่ยก็ไปกับตัว CeraVe แต่ใครอยากลองใช้อะไรใหม่ๆนะครับสวยๆติดกล้ามอย่าง Phylobioma LHA ต่างๆนะครับก็ไปกับ La Roche-Posay อิงว่าเห็นผลดีทั้งคู่นะครับแต่ว่า CeraVe เนี่ยอิงว่าเขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขามีกลุ่มส่วนผสมช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวอยู่เยอะเป็นอะไรที่สกินแคร์รักษาสิวหลายตัวมักจะมองข้ามนะครับการที่เราผลัดเซลล์เยอะๆด้วยกรดพวกนี้เนี่ยแปลว่าเราต้องยิ่งเสริมเกราะป้องกันผิวเลยไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการระคายเคืองการอักเสบที่ทำให้สิวแย่ลงได้ซึ่งอิงคิดว่า La Roche-Posay เขายังสู้ CeraVe ไม่ได้ในแง่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ CeraVe ชนะแล้วก็เข้ารอบชิงชนะเลิศไปเลยนะครับแมตช์ที่2นะครับเกาหลี vs ไทย Zeroid Pimprove Anti Blemish and Pore Clarifying Serum และ BK Acne Serum Brightening Anti Pollution แมตช์นี้สำหรับอิงนะครับถ้าไม่ได้ดูที่ราคาแต่ว่าดูที่ส่วนผสมเป็นหลักเนี่ยอิงให้ Zeroid ชนะไปเลยกรด LHA บวกกับตัวช่วยปลอบประโลมผิวบวกกับเทคโนโลยีเสริมเกราะป้องกันผิวนะครับตัวนี้มันครบมากๆชัดเจนและประจักษ์มากๆเลยนะครับว่าส่วนผสมของ BK Acne เนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้แต่ก็เข้าใจได้นะครับ
เพราะว่าราคาตัวนี้มันก็แพงกว่าเกือบ2เท่า BK Acne ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่โอเคสำหรับคนที่มีงบน้อยหน่อยนะครับแต่ในศึกนี้เนี่ยมีผู้ชนะได้เพียง1เดียวเพราะฉะนั้นขอให้ Zeroid เข้ารอบชิงชนะเลิศไปก่อนนะครับและราวด์สุดท้ายของเราในปีนี้แมตช์หยุดโลกนะครับระหว่างแบรนด์เมกากับเกาหลี CeraVe Blemish Control Gel กับ Zeroid Pore Clarifying Serumคือในมุมมองของอิงคิดว่า Zeroid เขาเป็นเหมือนกับ CeraVe ที่เข้ากับยุคสมัยมากกว่าเพราะถ้าดูส่วนผสมเนี่ยฟังก์ชันมันคล้ายกันมากๆ CeraVe ใช้กรด BHA กับ AHA รุ่นเก่าๆนะครับแต่ว่า Zeroid เขาใช้กรด LHA รุ่นใหม่ CeraVe ใช้ Ceramide MVE Technology เสริมเกราะป้องกันผิวแต่ Zeroid ก็ใช้ MLE Technology เสริมเกราะป้องกันผิวเหมือนกันนะครับแล้วอิงคิดว่าของเขาเนี่ยมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะกว่าอีกมีการตีพิมพ์ในวารสารที่น่าเชื่อถือเยอะและ Zeroid เนี่ยเขาก็มีกลไกการช่วยเรื่องสิวอื่นๆนะครับอย่างเช่นเพปไทด์ตัวยับยั้งเชื้อในราคาที่ใกล้เคียงกันเนื้อดีใช้ง่ายซึมเร็วชุ่มชื้นทั้งคู่ไม่มีน้ำหอมทั้งคู่อิงขอให้ Zeroidเป็นผู้ชนะนะครับละครับและนี่ก็คือ Final Scoreboard ของเราเช่นเคยนะครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของอิงเท่านั้นก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ข้อมูลไปช่วยในการตัดสินใจซื้ออะไรที่คิดว่าเข้ากับผิวของตัวเองได้มากที่สุดด้วยนะครับเช่นเคยถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับถ้าเกิดซื้อผ่านลิงก์พวกนี้เนี่ยอิงก็จะได้ค่าขนมเล็กน้อยนะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องได้อาทิตย์หน้าเจอกันใน Olympic Skincare รอบสุดท้ายนะครับรอบริ้วรอยถ้าเพื่อนๆคนไหนมี request ผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็บอกอิงดูได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเช่นกันนะครับและถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยที่ให้อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย